สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าจากอดีตพอดแคสต์ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงเวลาอันน่าทึ่งไขปริศนาอดีตและค้นพบเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพื้นแผ่นดินที่เราเหยียบย่ำกันอยู่ทุกวันนี้ครับผมรู้ว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเกาหลีผ่านซีรีส์เกาหลีสุดฮิตวง K-POP ที่โด่งดังไปทั่วโลกหรือแม้แต่อาหารเกาหลีรสเลิศใช่ไหมครับแต่เคยสงสัยไหมว่าเบื้องหลังความเจิดจรัสของเกาหลีในวันนี้มีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้างประวัติศาสตร์ของชนชาติที่ไม่เคยยอมแพ้อดีตที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ดราม่าและความรุ่งโรจน์ที่สลับซับซ้อนจนคุณอาจจะคาดไม่ถึงวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมจะชวนทุกคนมาร่วมเดินทางย้อนเวลาไปพร้อมกันสู่ประวัติศาสตร์เกาหลีดินแดนแห่งความสงบยามเช้าดินแดนที่ก่อกำเนิดอารยธรรมอันเก่าแก่งดงามและแข็งแกร่งวันนี้เราจะไม่แค่เล่าเรื่องแต่เราจะสัมผัสเรื่องราวเหล่านี้ไปพร้อมกันเหมือนคุณกำลังนั่งอยู่ข้างๆผมในสตูดิโอเล็กๆแห่งนี้เลยล่ะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะการเดินทางครั้งนี้จะพาเราย้อนไปไกลแสนไกลไกลกว่าที่คุณคิดเสียอีกเอาล่ะครับคุณผู้ฟังที่รักก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในตัวเนื้อหาประวัติศาสตร์อันเข้มข้นผมอยากให้เราทุกคนมาทำความรู้จักกับจุดเริ่มต้นของดินแดนนี้กันก่อนครับเกาหลีดินแดนที่มีลักษณะเป็นคาบสมุทรยื่นยาวลงมาจากทวีปเอเชียตะวันออกถูกโอบล้อมด้วยทะเล3ด้านมีเพียงด้านเหนือเท่านั้นที่เชื่อมกับแผ่นดินใหญ่ซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรครับใช่แล้วครับมันคือเส้นทางหลักของการติดต่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการรุกรานในเวลาต่อมานั่นเองและที่สำคัญนะครับภูมิประเทศของเกาหลีนั้นส่วนใหญ่เป็นภูเขาโอ้โหภูเขาเยอะขนาดนี้แล้วคนเขาไปอยู่อาศัยกันตรงไหนล่ะครับเนี่ยก็ต้องตามซอกเขาหุบเขาและพื้นที่ราบเล็กๆตามชายฝั่งไงล่ะครับซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้วัฒนธรรมและภาษาเกาหลีมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆลองนึกภาพดูสิครับการที่ผู้คนต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆกระจัดกระจายไปตามหุบเขามันสร้างความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและความสามัคคีได้ดีเยี่ยมเลยใช่ไหมครับยุคก่อนประวัติศาสตร์ต้นกำเนิดของชนชาติเกาหลีก่อนที่เราจะไปถึงอาณาจักรแรกของเกาหลีเราต้องแวะชมยุคก่อนประวัติศาสตร์กันก่อนครับเรื่องนี้มันเก่าแก่มากจริงๆนะครับคุณผู้ฟังย้อนไปเมื่อประมาณ 700,000 ปีก่อนใช่ครับคุณฟังไม่ผิดครับ 700,000 ปีมีร่องรอยของมนุษย์ยุคหินเก่าปรากฏอยู่บนคาบสมุทรเกาหลีแล้วครับลองจินตนาการดูสิครับมนุษย์สมัยนั้นใช้ชีวิตยังไงกันนะน่าจะล่าสัตว์เก็บพืชผักตามธรรมชาติไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วพอมาถึงยุคหินใหม่ประมาณ 8,000 ปีก่อนคริสตกาลผู้คนก็เริ่มรู้จักการทำการเกษตรแล้วครับเริ่มตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่งมากขึ้นมีการทำเครื่องปั้นดินเผาแบบขุบมุนโทกิหรือเครื่องปั้นดินเผาที่มีลวดลายหวีสวยงามเชียวละครับและที่น่าสนใจคือเริ่มมีการจัดระบบสังคมที่ซับซ้อนขึ้นนิดหน่อยแล้วนะครับจากนั้นก็เข้าสู่ยุคสำริดครับคุณผู้ฟังประมาณ 1,500 ถึง 300 ปีก่อนคริสตกาลยุคนี้แหละครับที่มีการใช้เครื่องมือสำริดที่พัฒนาขึ้นมากมีการทำเครื่องมือเกษตรและอาวุธจากสำริดมีการสร้างที่อยู่อาศัยที่ซับซ้อนขึ้นอย่างดอนเมนหรือสุสานหินขนาดใหญ่ที่ใช้ฝังศพผู้นำเผ่าเป็นเครื่องแสดงถึงสถานะทางสังคมที่ชัดเจนขึ้นแล้วและเชื่อกันว่ายุคสำริดนี่แหละครับที่ก่อร่างสร้างรากฐานของชนชาติเกาหลีในเวลาต่อมาโกโชซอนอาณาจักรแรกและตำนานท่านทันกุลเอาล่ะครับมาถึงช่วงสำคัญแล้วครับอาณาจักรแรกของเกาหลีโบราณนามว่าโกโชซอนถ้าพูดถึงโกโชซอนก็ต้องเล่าถึงตำนานท่านทานกุลผู้ก่อตั้งอาณาจักรครับเรื่องเล่านี้สนุกมากครับคุณผู้ฟังตำนานเล่าว่ามีท่านเทวนารีหวานุงโอรสของพระเจ้าหวอนอินแห่งสวรรค์ท่านปรารถนาที่จะลงมายังโลกมนุษย์เพื่อปกครองและช่วยให้มนุษย์มีชีวิตที่ดีขึ้นครับพระบิดาก็ทรงอนุญาตท่านหวอนอุงจึงลงมายังโลกมนุษย์พร้อมด้วยเหล่าข้ารับใช้และเทพเจ้าต่างๆตั้งเมืองหลวงที่เชิงเขาแทแบกที่นี่ครับมีหมีตัวหนึ่งกับเสือตัวหนึ่งอยากจะกลายเป็นมนุษย์ครับคุณผู้ฟังลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าคุณเป็นหมีหรือเสือและอยากเป็นมนุษย์คุณจะทำยังไงครับหมีกับเสือก็ไปอธิษฐานต่อท่านหวอนอุงครับท่านหวอนอุงก็เลยบอกว่าเอาละถ้าอยากเป็นมนุษย์นะพวกเจ้าต้องเข้าไปอยู่ในถ้ำนี้ห้ามออกมาห้ามเจอแสงอาทิตย์และต้องกินกระเทียมกับโกฏจุฬาลัมพาเท่านั้น
เสือครับอดทนไม่ไหวหนีออกมาจากถ้ำไปก่อนเลยครับแต่หมีตัวนั้นครับอดทนสุดๆนางอยู่ในถ้ำถึง100 วันครับจนสุดท้ายหมีก็เลยแปลร่างเป็นหญิงสาวงามนามว่าอุงยอครับโอ้โหจากหมีสู่สาวงามเรื่องราวพลิกผันจริงๆครับจากนั้นครับหญิงสาวอุงยอก็ปรารถนามีลูกท่านวอนอุงก็เมตตาและได้อภิเษกกับนางให้กำเนิดโอรสนามว่าทานกุลวางกอมและทานกุลวางกอมผู้นี้แหละครับที่ก่อตั้งอาณาจักรโกโชซอนขึ้นในปี 2333 ปีก่อนคริสตกาลเป็นไงครับเรื่องเล่าแฟนตาซีสุดๆเลยใช่ไหมครับตำนานนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อในเรื่องธรรมชาติและบรรพบุรุษของชาวเกาหลีโบราณได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับแม้ตำนานจะฟังดูเหนือจริงแต่หลักฐานทางโบราณคดีก็บ่งชี้ว่าอาณาจักรโกโชซอนมีอยู่จริงครับโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณคาบสมุทรเหลียวตงและทางตะวันตกเฉียงเหนือของคาบสมุทรเกาหลีในปัจจุบันอาณาจักรนี้รุ่งเรืองจากการพัฒนาเทคโนโลยีสำริดและเหล็กมีการสร้างเมืองมีการค้าขายและมีความสัมพันธ์กับอาณาจักรจีนโบราณด้วยนะครับแต่ความสัมพันธ์นี้แหละครับที่มักจะนำไปสู่ความขัดแย้งโกโชซอนถึงจุดเสื่อมเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการขยายอำนาจของราชวงศ์ฮั่นของจีนในปี 108 ก่อนคริสตกาลจักรพรรดิอู่ตี้แห่งราชวงศ์ฮั่นได้ส่งกองทัพเข้ามารุกรานและในที่สุดโกโชซอนก็ล่มสลายลงราชวงศ์ฮั่นได้ตั้ง4 มณฑลทางการทหารขึ้นบนดินแดนที่เคยเป็นของโกโชซอนและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการแทรกแซงจากจีนบนคาบสมุทรเกาหลีที่จะดำเนินต่อไปอีกยาวนานในประวัติศาสตร์หลังจากโกโชซอนล่มสลายคาบสมุทรเกาหลีก็เข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุค3อาณาจักรครับซึ่งกินระยะเวลายาวนานกว่า700ปีตั้งแต่57ปีก่อนคริสตกาลถึงปีคศ668ยุคนี้แหละครับคือช่วงเวลาที่คาบสมุทรเกาหลีเต็มไปด้วยการต่อสู้แย่งชิงอำนาจและการสร้างสรรค์อารยธรรมที่น่าทึ่งคุณผู้ฟังคงสงสัยใช่ไหมครับว่า3อาณาจักรนี้มีอะไรบ้างก็มีโคกุริยอแพ็กเจและชินลาครับและยังมีอีก1กลุ่มอาณาจักรเล็กๆที่อยู่ทางใต้ด้วยนะครับคือกายาแต่กายาไม่ได้ถูกนับรวมเป็นอาณาจักรหลักในยุคนี้เพราะมีขนาดเล็กกว่าและถูกผนวกรวมโดยชินลาในเวลาต่อมานั่นเองครับ 1. โคกุริยอนักรบแห่งแดนเหนือโคกุริยอถือเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน3อาณาจักรครับมีอำนาจแผ่ขยายไปไกลครอบคลุมทางตอนเหนือของคาบสมุทรเกาหลีแมนจูเรียและบางส่วนของไซบีเรียในปัจจุบันครับก่อตั้งขึ้นในปี37ปีก่อนคริสตกาลโดยกษัตริย์ทงยงโคกุริยอเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่งด้านการทหารอย่างไม่น่าเชื่อครับนักรบโคกุริยอนี่คือสุดยอดของความห้าวหาญครับลองนึกภาพดูสิครับว่าการที่อาณาจักรตั้งอยู่ติดกับจีนและชนเผ่าทางเหนือเนี่ยต้องเจอกับศึกหนักขนาดไหนโคกุริยอจึงต้องพัฒนากองทัพให้แข็งแกร่งตลอดเวลาพวกเขาเป็นนักรบที่เก่งกาจในการใช้ธนูและม้าครับและที่น่าทึ่งคือโคกุริยอสามารถต้านทานการรุกรานจากราชวงศ์สุยและราชวงศ์ถังของจีนได้หลายต่อหลายครั้งโดยเฉพาะการรบครั้งสำคัญที่ทำให้ราชวงศ์สุยถึงกับล่มสลายเลยนะครับโอ้โหนี่มันฮีโร่ตัวจริงชัดๆเลยใช่ไหมครับนอกจากความแข็งแกร่งทางการทหารแล้วโคกุริยอยังรับเอาวัฒนธรรมจีนเข้ามาปรับใช้ทั้งระบบการปกครองตัวอักษรและพุทธศาสนาครับแต่พวกเขาก็ไม่ได้ก๊อปปี้มาทั้งหมดนะครับโคกุริยอยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองไว้ได้ดีมากและยังเป็นต้นกำเนิดของศิลปะและสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นอย่างเช่นสุสานหลวงที่แสดงให้เห็นถึงจิตรกรรมฝาผนังอันวิจิตรบรรจงครับ 2. แพ็กเจศูนย์กลางการค้าทางทะเลแพ็กเจก่อตั้งขึ้นในปี18ปีก่อนคริสตกาลโดยกษัตริย์ออนโจอาณาจักรนี้ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของคาบสมุทรเกาหลีครับสิ่งที่โดดเด่นของแพ็กเจคือการเป็นอาณาจักรที่มีการค้าขายทางทะเลที่เฟื่องฟูมากๆพวกเขาติดต่อกับจีนและญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดและเป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมสำคัญที่นำเอาพุทธศาสนาและเทคโนโลยีต่างๆไปยังญี่ปุ่นด้วยนะครับลองคิดดูสิครับว่าในสมัยนั้นการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมันไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับแต่แพ็กเจก็ทำได้พวกเขามีเรือที่มีประสิทธิภาพมีนักเดินเรือที่เก่งกาจและมีเมืองท่าที่คึกคักแพ็กเจยังเป็นอาณาจักรที่พัฒนาศิลปะและวัฒนธรรมได้โดดเด่นไม่แพ้กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องทองคำและเครื่องประดับต่างๆที่แสดงถึงฝีมือช่างอันประณีตแต่ในท้ายที่สุดแพ็กเจก็ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากชินลาและพันธมิตรอย่างราชวงศ์ถังของจีนครับ 3. ชินลาผู้รวมคาบสมุทรให้เป็นหนึ่ง
มาถึงชินลาครับอาณาจักรที่ก่อตั้งขึ้นเร็วที่สุดในปี 57 ปีก่อนคริสตกาลโดยกษัตริย์พักชกโกเซอาณาจักรนี้ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของคาบสมุทรเกาหลีครับสิ่งที่โดดเด่นของชินลาคือมันเป็นอาณาจักรที่ดูเหมือนจะอ่อนแอที่สุดเลยนะครับแต่พวกเขามีอะไรบางอย่างที่โคกูริยอและแพ็กเจไม่มีนั่นคือความอดทนและความสามารถในการสร้างพันธมิตรครับชินลาค่อยๆขยายอำนาจอย่างช้าๆแต่สม่ำเสมอครับพวกเขารับเอาพุทธศาสนาเข้ามาเป็นศาสนาประจำชาติอย่างจริงจังและพุทธศาสนานี่แหละครับที่ช่วยหล่อหลอมจิตใจของผู้คนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันชินลายังมีระบบชนชั้นที่เรียกว่าโกพุมซึ่งกำหนดสถานะทางสังคมและโอกาสของบุคคลตามสายเลือดฟังดูเหมือนจะไม่ยุติธรรมใช่ไหมครับแต่มันก็ช่วยรักษาเสถียรภาพทางการเมืองได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับและจุดเปลี่ยนสำคัญของชินลาคืออะไรทราบไหมครับคุณผู้ฟังคือการที่ชินลาตัดสินใจเป็นพันธมิตรกับราชวงศ์ถังของจีนครับใช่แล้วครับพันธมิตรกับมหาอำนาจหลายคนอาจจะมองว่านี่คือการเอาหอกข้างแคร่เข้ามาในบ้านแต่ชินลาฉลาดครับพวกเขาใช้กำลังทัพของถังในการโค่นล้มแพ็กเจในปีคศ660และโคกุริยอในปีคศ668คุณผู้ฟังคงสงสัยใช่ไหมครับว่าแล้วชินลาจะรอดพ้นจากการยึดครองของถังได้ยังไงนี่แหละครับคือความฉลาดของชินลาหลังจากโค่นล้ม2อาณาจักรลงได้ราชวงศ์ถังก็พยายามจะตั้งมณฑลทางการทหารบนคาบสมุทรเกาหลีเพื่อควบคุมดินแดนทั้งหมดแต่ชินลาไม่ยอมครับชินลาได้เปิดศึกกับราชวงศ์ถังใช่แล้วครับสู้กับมหาอำนาจที่เพิ่งเป็นพันธมิตรกันมาหมาดๆเลยครับผลลัพธ์คืออะไรนั่นแหละครับด้วยความแข็งแกร่งของชินลาประกอบกับกำลังของชนเผ่าที่เคยอยู่ในโคกุริยอและแพ็กเจที่ลุกคือขึ้นมาต่อต้านการปกครองของถังทำให้ชินลาสามารถขับไล่กองทัพถังออกไปจากคาบสมุทรเกาหลีได้สำเร็จในปีคศ676และนี่แหละครับคือการรวมคาบสมุทรเกาหลีให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้การปกครองของอาณาจักรชินลาที่เป็นหนึ่งเดียวได้ถือกำเนิดแล้วครับชินลาที่เป็นหนึ่งเดียวและพันแห่ยุคแห่งรัฐเหนือใต้หลังจากขับไล่ราชวงศ์ถังออกไปได้ชินลาก็ได้รวมดินแดนทางตอนใต้ของคาบสมุทรเกาหลีให้เป็นหนึ่งเดียวครับแต่ทางตอนเหนือล่ะทางตอนเหนือของอาณาจักรโคกุริยอเดิมที่ถูกราชวงศ์ถังยึดครองไปก็ได้มีแม่ทัพคุณหนึ่งนามว่าแทโชยองรวบรวมกำลังผู้คนที่ยังภักดีต่อโคกุริยอขึ้นมาต่อต้านและก่อตั้งอาณาจักรใหม่ขึ้นในปีคริสตศักราช698นามว่าพันแห่ครับดังนั้นในช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์เกาหลีเราจึงมี2อาณาจักรที่รุ่งเรืองพร้อมกันคือชินลาที่เป็นหนึ่งเดียวทางใต้และพันแฮทางเหนือเราจึงเรียกช่วงเวลานี้ว่ายุคแห่งรัฐเหนือใต้ครับชินลาที่เป็นหนึ่งเดียวยุคทองแห่งพุทธศิลป์ชินลาที่เป็นหนึ่งเดียวนั้นรุ่งเรืองถึงขีดสุดครับโดยเฉพาะในด้านของวัฒนธรรมและพุทธศาสนาเมืองหลวงคือคยองจูกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความรุ่งโรจน์ลองนึกภาพดูสิครับว่าเมืองที่เต็มไปด้วยวัดวาอารามยิ่งสวยงามเจดีย์หินแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงและพระพุทธรูปทองสำริดขนาดใหญ่ช่างน่าตื่นตาตื่นใจจริงๆสิ่งก่อสร้างสำคัญที่ยังคงเป็นมรดกโลกและเป็นสัญลักษณ์ของชินลาคือถ้ำซอกกุลอัมที่มีพระพุทธรูปประธานแกะสลักจากหินแกรนิตขนาดใหญ่ที่งดงามและสงบเงียบและวัดพลกุกซาซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกของพุทธศิลป์ในยุคนั้นครับพวกเขาไม่เพียงแค่รับเอาพุทธศาสนามานะครับแต่พวกเขานำมาปรับใช้ให้เข้ากับวิถีชีวิตและสร้างสรรค์ผลงานศิลปะออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนอกจากนี้ชินลายังพัฒนาระบบการปกครองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมีการจัดตั้งสถาบันการศึกษาเพื่อผลิตขุนนางและพัฒนาระบบชลประทานเพื่อการเกษตรกรรมอีกด้วยครับชินลาในยุคนี้ถือว่าเป็นยุคทองของความมั่นคงและวัฒนธรรมเลยก็ว่าได้ครับแต่ความรุ่งโรจน์ก็ไม่ได้อยู่ตลอดไปครับคุณผู้ฟังชินลาเริ่มอ่อนแอลงจากความขัดแย้งภายในราชสำนักการแย่งชิงอำนาจระหว่างขุนนางและการลุกฮือของกลุ่มกบฏต่างๆทำให้ราชอำนาจเสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็วในช่วงปลายศตวรรษที่ 9 ครับและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในประวัติศาสตร์พันแห่โคกุริยอที่กลับมาในขณะที่ชินลากำลังรุ่งเรืองอยู่ทางใต้พันแห่ก็กำลังสร้างตัวอยู่ทางเหนือครับพันแห่ได้รับขนานนามว่าโคกุริยอที่กลับมาเพราะผู้ก่อตั้งคือแม่ทัพแทชูยองต้องการสืบทอดจิตวิญญาณของโคกุริยออาณาจักรนักรบอันยิ่งใหญ่ที่เคยปกป้องคาบสมุทรเกาหลีจากการรุกรานของจีนนั่นเองครับพันแฮเป็นอาณาจักรที่ผสมผสานวัฒนธรรมของโคกุริยอและวัฒนธรรมของชนเผ่ามัวเฮเข้าไว้ด้วยกันครับมีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมทางตอนเหนือของคาบสมุทรเกาหลีและเมนจูเรียพันแฮมีการปกครองแบบศูนย์กลุ่มอำนาจและมีการค้าขายกับจีนและญี่ปุ่นอย่างคึกคักครับ
แต่โชคร้ายครับในปีคริสตศักราช 226 อาณาจักรพันแฮก็ถูกชนเผ่าคิตันที่กำลังเรืองอำนาจทางเหนือรุกรานและล่มสลายลงในที่สุดทำให้ชินลาที่เป็นหนึ่งเดียวกลายเป็นอาณาจักรเดียวที่เหลืออยู่บนคาบสมุทรเกาหลีครับโครยอยุคแห่งพุทธศาสนาและนวัตกรรมหลังจากชินลาเริ่มอ่อนแอและแตกแยกเป็น3อาณาจักรใหม่ในช่วงต้นศตวรรษที่ 10 ก็ได้มีผู้นำคนหนึ่งนามว่าวังกรซึ่งเป็นแม่ทัพที่มีความสามารถมากครับเขาได้รวบรวมดินแดนต่างๆเข้าด้วยกันและสถาปนาอาณาจักรใหม่ขึ้นในปีคศ 918 นามว่าโครยอครับซึ่งเป็นที่มาของคำว่าโคเรียในภาษาอังกฤษนั่นเองโครยอเป็นอาณาจักรที่ให้ความสำคัญกับพุทธศาสนาอย่างมากพุทธศาสนาเฟื่องฟูถึงขีดสุดในยุคนี้วัดวาอารามถูกสร้างขึ้นอย่างมากมายพระสงฆ์มีอิทธิพลอย่างมากต่อสังคมและราชสำนักมีการสร้างพระไตรปิฎกฉบับโครยอซึ่งเป็นคัมภีร์พุทธศาสนาที่แกะสลักบนแผ่นไม้จำนวนกว่า 80,000 แผ่นซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่และแสดงถึงความศรัทธาอันแรงกล้าของชาวโครยอครับนอกจากเรื่องศาสนาแล้วโครยอยังเป็นยุคแห่งนวัตกรรมที่น่าทึ่งด้วยครับพวกเขามีการพัฒนาเครื่องปั้นดินเผาสีเขียวอมฟ้าหรือที่เรียกว่าชองจาซึ่งเป็นศิลปะเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกมีลวดลายที่ละเอียดอ่อนและสีสันที่สวยงามมากๆครับคุณผู้ฟังลองนึกภาพดูสิครับว่าในยุคนั้นการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้สวยงามขนาดนี้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งขนาดไหนและที่สำคัญอีกอย่างนะครับโครยอยังเป็นชาติแรกๆในโลกที่มีการประดิษฐ์ตัวพิมพ์โลหะเคลื่อนที่ได้ขึ้นก่อนโยฮันเนสกูเทนเบิร์กเสียอีกนะครับใช่แล้วครับคุณฟังไม่ผิดก่อนกูเทนเบิร์กเป็น100 ปีสิ่งประดิษฐ์นี้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิทยาการของโครยออย่างชัดเจนครับทำให้การพิมพ์หนังสือเป็นไปได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นมากแต่โครยอไม่ได้แต่ความสงบสุขและความรุ่งเรืองครับอาณาจักรนี้ต้องเผชิญกับการรุกรานครั้งใหญ่จากจักรวรรดิมองโกลโอ้โหมองโกลนี่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมและกองทัพที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับโครยอต้องต่อสู้กับการรุกรานของมองโกลหลายครั้งกินระยะเวลานานกว่า30 ปีความเสียหายรุนแรงมากครับแม้ว่าจะไม่ถูกยึดครองโดยสมบูรณ์แต่โครยอก็ต้องตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมองโกลนานถึง80 ปีและนั่นก็ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อระบบการปกครองเศรษฐกิจและสังคมของโครยอครับหลังจากมองโกลอ่อนแอลงโครยอก็พยายามฟื้นฟูอำนาจและเอกราชกลับคืนมาแต่ความเสียหายจากการรุกรานและความขัดแย้งภายในราชสำนักที่สะสมมานานก็ทำให้โครยออ่อนแอลงอย่างมากครับและในที่สุดโครยอก็ถึงจุดสิ้นสุดลงในปีคศ 1392 โดยการทำรัฐประหารโดยแม่ทัพคนหนึ่งที่ชื่อว่าอีซองเกครับและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์ใหม่โชซอนยุคแห่งขงจื้อและอักษรฮั่นกึนแม่ทัพอีซองแกได้สถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1392 และตั้งชื่อว่าโชซอนซึ่งจะกลายเป็นราชวงศ์ที่ปกครองเกาหลียาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์กินระยะเวลากว่า 500 ปีเลยทีเดียวโชซอนเป็นอาณาจักรที่ย้ายศูนย์กลางอำนาจมาอยู่ที่ฮันซองหรือกรุงโซลในปัจจุบันนั่นเองครับสิ่งที่แตกต่างอย่างชัดเจนของโชซอนจากโครยอคืออะไรทราบไหมครับคุณผู้ฟังก็คือการที่โชซอนได้ยกลัทธิขงจื้อขึ้นมาเป็นอุดมการณ์หลักในการปกครองประเทศครับแทนที่พุทธศาสนาที่เคยรุ่งเรืองในโครยอทำไมถึงเป็นแบบนั้นน่ะล่ะครับเพราะลัทธิขงจื้อเน้นเรื่องความจงรักภักดีความเคารพผู้ใหญ่ระบบชนชั้นและการจัดระเบียบสังคมซึ่งนักปราชญ์และขุนนางในยุคนั้นมองว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการสร้างประเทศให้มั่นคงครับวัดวาอารามหลายแห่งถูกทำลายหรือลดทอนความสำคัญลงไปเลยครับแต่ยุคโชซอนนี่แหละครับที่เป็นยุคทองของวิทยาการและวัฒนธรรมเกาหลีที่แท้จริงโดยเฉพาะในสมัยของพระเจ้าเซจงมหาราชคุณผู้ฟังคงเคยได้ยินพระนามนี้ใช่ไหมครับพระองค์คือผู้ประดิษฐ์อักษรฮันกึนนั่นเองครับก่อนหน้านี้ชาวเกาหลีใช้ตัวอักษรจีนในการเขียนซึ่งมันยากมากๆเลยใช่ไหมครับเพราะภาษาเกาหลีมีไวยากรณ์ที่แตกต่างจากภาษาจีนอย่างสิ้นเชิงพระเจ้าเซจงทรงตระหนักถึงความยากลำบากของประชาชนในการเรียนรู้ตัวอักษรจีนและทรงอยากให้ทุกคนสามารถอ่านออกเขียนได้ครับพระองค์จึงทรงรวบรวมนักปราชญ์และนักวิชาการมาช่วยกันประดิษฐ์อักษรใหม่และผลลัพธ์ก็คือฮันกึนครับ
อักษรที่ง่ายต่อการเรียนรู้ มีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับ และสามารถสะท้อนเสียงภาษาเกาหลีได้อย่างสมบูรณ์แบบ โอ้โห นี่คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระองค์มอบให้กับชนชาวเกาหลีเลยนะครับ คุณผู้ฟังลองนึกภาพดูสิครับว่ามันวิเศษขนาดไหนที่ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงความรู้ได้ง่ายขึ้น นอกจากฮันกึนแล้วพระเจ้าเซจงยังทรงสนับสนุนการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างมากครับ มีการประดิษฐ์เครื่องมือทางดาราศาสตร์ นาฬิกาน้ำเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆอีกมากมายเลยนะครับโชซอนในยุคของพระเจ้าเซจงจึงเป็นยุคแห่งความก้าวหน้าอย่างแท้จริงแต่ความรุ่งโรจน์ก็ต้องเผชิญกับบททดสอบที่หนักหนาสาหัสครับในช่วงปลายศตวรรษที่ 16 โชซอนต้องเผชิญกับการรุกรานจากญี่ปุ่นในสมัยของโทโยโตมิฮิเดโยชิซึ่งต้องการจะยึดครองเกาหลีเพื่อเป็นเส้นทางไปบุกจีนครับเราเรียกสงครามครั้งนี้ว่าสงครามอิ่มจินหรือสงคราม7 ปีสงครามครั้งนี้โหดร้ายมากครับคุณผู้ฟังญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกด้วยกองทัพขนาดใหญ่โชซอนเองก็ไม่ได้เตรียมพร้อมรับมือกับการรุกรานขนาดนี้ทำให้ต้องถอยร่นไปเรื่อยๆครับแต่ในความมืดมิดก็มีแสงสว่างมีแม่ทัพเรือคนหนึ่งนามว่าอีซุนชินครับท่านผู้นี้นี่คือสุดยอดของความอัจฉริยะทางการรบทางเรือท่านได้ประดิษฐ์เรือรบชนิดพิเศษที่เรียกว่าเรือเต่าซึ่งมีเกราะหุ้มอย่างแข็งแกร่งและมีรูปร่างคล้ายเต่าเรือเต่านี่แหละครับที่สร้างความประหลาดใจให้กับกองเรือญี่ปุ่นอย่างย่อยยับหลายครั้งเป็นไงครับฮีโร่ตัวจริงอีกคนในประวัติศาสตร์เกาหลีเลยใช่ไหมครับแม้ว่าสงครามอิ่มจินจะจบลงด้วยชัยชนะของโชซอนและพันธมิตรจากจีนราชวงศ์หมิงแต่ความเสียหายก็มหาศาลครับบ้านเมืองถูกทำลายผู้คนล้มตายเศรษฐกิจพังพินาศและนี่แหละครับที่ทำให้โชซอนอ่อนแอลงมากหลังจากสงครามอิ่มจินโชซอนก็ต้องเผชิญกับการรุกรานจากแมนจูอีก2 ครั้งในช่วงต้นศตวรรษที่ 17 ครับทำให้โชซอนต้องยอมเป็นเมืองขึ้นของราชวงศ์ชิงของแมนจูซึ่งต่อมาก็ยึดครองจีนได้สำเร็จและการรุกรานราวนี้แหละครับที่ทำให้โชซอนตัดสินใจดำเนินนโยบายปิดประเทศหรือที่เรียกว่าอาณาจักรฤาษีครับพวกเขาตัดขาดการติดต่อกับโลกภายนอกยกเว้นกับจีนและญี่ปุ่นแบบจำกัดเพราะต้องการรักษาสันติภาพและป้องกันการรุกรานจากภายนอกอีกนั่นเองการปิดประเทศนี้ทำให้โชซอนสงบสุขภายในได้ระยะหนึ่งครับแต่ในระยะยาวกลับกลายเป็นดาบสองคมเพราะทำให้เกาหลีไม่ได้รับความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆจากโลกภายนอกที่กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็วในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงปลายราชวงศ์โชซอนความขัดแย้งภายในราชสำนักระหว่างกลุ่มขุนนางต่างๆก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับการคอร์รัปชันแพร่หลายและประชาชนก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากทำให้เกิดการลุกฮือของชาวนาหลายครั้งครับโชซอนที่เคยยิ่งใหญ่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุดช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และการล่มสลายเอาละครับคุณผู้ฟังมาถึงช่วงเวลาที่เกาหลีต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครับนั่นคือช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ครับในขณะที่โชซอนยังคงใช้ชีวิตแบบอาณาจักรฤาษีปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอกโลกตะวันตกกลับพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดพวกเขาต้องการเปิดตลาดและขยายอิทธิพลมายังเอเชียตะวันออกครับเรือรบจากชาติตะวันตกไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่ญี่ปุ่นที่เพิ่งปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยตามตะวันตกได้สำเร็จก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นตามชายฝั่งเกาหลีครับพวกเขามาพร้อมกับปืนใหญ่และเรือกลไฟเป็นไงครับโชซอนที่เคยชินกับการปิดประเทศมานานหลายร้อยปีต้องตกใจแค่ไหนก็ล่ะครับในที่สุดเกาหลีก็ไม่สามารถต้านทานแรงกดดันจากภายนอกได้อีกต่อไปครับในปีค.ศ. 1876 ญี่ปุ่นได้บังคับให้เกาหลีลงนามในสนธิสัญญาคังฮวาซึ่งเป็นสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมอย่างมากครับทำให้ญี่ปุ่นได้สิทธิพิเศษทางการค้าและการทูตในเกาหลีและนี่คือจุดเริ่มต้นของการแทรกแซงจากต่างชาติในเกาหลีครับหลังจากนั้นชาติตะวันตกอื่นๆก็เริ่มเข้ามาแข่งแย่งผลประโยชน์ในเกาหลีครับจีนราชวงศ์ชิงก็ยังคงพยายามรักษาอิทธิพลของตัวเองไว้ในเกาหลีในขณะที่รัสเซียก็เริ่มขยายอำนาจลงมาทางใต้สู่คาบสมุทรเกาหลีส่วนญี่ปุ่นที่เพิ่งเป็นมหาอำนาจใหม่ก็ต้องการที่จะเป็นผู้เล่นหลักในภูมิภาคนี้ครับเกาหลีจึงกลายเป็นเหมือนหมากตัวหนึ่งบนกระดานหมากรุกของมหาอำนาจน่าเศร้าจริงๆครับคุณผู้ฟัง
ความขัดแย้งระหว่างจีนญี่ปุ่นและรัสเซียในการแย่งชิงอิทธิพลเหนือเกาหลีนำไปสู่สงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 1ในปีคศ 1894 ถึง 1895 และสงครามรัสเซียญี่ปุ่นในปี 1904 ถึง 1905 ครับทั้งสองสงครามนี้รบกันบนแผ่นดินเกาหลีคุณลองจินตนาการดูสิครับว่าชาวเกาหลีจะต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหนที่ประเทศตัวเองกลายเป็นสมรภูมิรบของชาติอื่นผลของสงครามเหล่านี้คือญี่ปุ่นเป็นผู้ชนะเด็ดขาดครับญี่ปุ่นจึงกลายเป็นมหาอำนาจที่ควบคุมเกาหลีได้แบบเบ็ดเสร็จและในที่สุดครับคุณผู้ฟังในปีคศ 1910 ญี่ปุ่นก็ประกาศผนวกเกาหลีเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการครับและนี่คือจุดจบของราชวงศ์โชซอนและจุดเริ่มต้นของยุคแห่งความมืดมิดในประวัติศาสตร์เกาหลีครับการปกครองของญี่ปุ่น 35 ปีแห่งความทุกข์ทรมานการปกครองของญี่ปุ่นกินระยะเวลา 35 ปีครับตั้งแต่ปีคศ 1910 ถึง 1945 ช่วงเวลานี้คือบาดแผลอันลึกซึ้งในจิตใจของชาวเกาหลีญี่ปุ่นได้ดำเนินนโยบายที่มุ่งหวังจะกลืนชาติเกาหลีโดยสมบูรณ์ครับลองนึกภาพดูสิครับว่าพวกเขาทำอะไรบ้างภาษาห้ามใช้ภาษาเกาหลีในที่สาธารณะห้ามสอนภาษาเกาหลีในโรงเรียนบังคับให้ใช้ภาษาญี่ปุ่นชื่อบังคับให้ชาวเกาหลีเปลี่ยนชื่อแท้เป็นชื่อญี่ปุ่นประวัติศาสตร์บิดเบือนประวัติศาสตร์เกาหลีในตำราเรียนพยายามทำให้คนเกาหลีลืมรากเหง้าของตัวเองเศรษฐกิจยึดที่ดินของชาวเกาหลีจำนวนมากบังคับให้เกษตรกรปลูกข้าวเพื่อส่งออกไปญี่ปุ่นควบคุมทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดแรงงานบังคับเกณฑ์แรงงานชาวเกาหลีจำนวนมากไปทำงานในโรงงานเหมืองแร่และโรงงานอุตสาหกรรมในญี่ปุ่นและแมนจูเรียในสภาพที่เลวร้ายทหารบังคับเกณฑ์ชายหนุ่มชาวเกาหลีไปเป็นทหารในกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2และที่น่าเศร้าและเจ็บปวดที่สุดก็คือการที่ผู้หญิงเกาหลีจำนวนมากถูกบังคับให้เป็นหญิงบำเรอให้กับทหารญี่ปุ่นคุณผู้ฟังรู้สึกเจ็บปวดแทนชาวเกาหลีไหมครับมันคือการกดขี่ข่มเหงอย่างรุนแรงและการพยายามลบตัวตนของชนชาติแต่ชาวเกาหลีไม่เคยยอมแพ้ครับมีการเคลื่อนไหวต่อต้านญี่ปุ่นเกิดขึ้นมากมายครับที่โด่งดังที่สุดคือขบวนการ 1 มีนาคมในปีคศ 1919 ครับผู้คนนับล้านออกมาเดินขบวนอย่างสันติเพื่อเรียกร้องเอกราชไปทั่วประเทศแม้ว่าจะถูกปราบปรามอย่างโหดเหี้ยมแต่ขบวนการนี้ก็แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของชาวเกาหลีมีกลุ่มนักรบเกาหลีจำนวนมากได้หลบหนีออกไปจัดตั้งกองกำลังต่อต้านในต่างประเทศโดยเฉพาะในเซี่ยงไฮ้และแมนจูเรียพวกเขาก่อตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นเกาหลีขึ้นที่เซี่ยงไฮ้และยังคงต่อสู้เพื่ออิสรภาพของแผ่นดินแม่ครับหลังสงครามโลกครั้งที่ 2และการแบ่งแยกบาดแผลที่ไม่มีวันหายในที่สุดครับคุณผู้ฟังการรอคอยอันยาวนานก็สิ้นสุดลงในปีคศ 1945 ญี่ปุ่นพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่ 2เกาหลีได้รับการปลดปล่อยจากการปกครองอันแสนโหดร้ายคุณลองจินตนาการถึงความรู้สึกของชาวเกาหลีในวันนั้นดูสิครับมันคือความสุขความโล่งใจและความหวังอันยิ่งใหญ่แต่ความสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นานครับเพราะอะไรล่ะครับเพราะโลกกำลังเข้าสู่ยุคสงครามเย็นครับสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตที่เคยเป็นพันธมิตรกันในสงครามโลกครั้งที่ 1กลับกลายเป็นปรปักษ์กันและพยายามจะขยายอิทธิพลของตนเองไปทั่วโลกเกาหลีที่เพิ่งหลุดพ้นจากการเป็นอาณานิคมก็กลายเป็นเหยื่อรายต่อไปของสงครามเย็นครับสหรัฐเข้ามาควบคุมดินแดนทางใต้ของเส้นขนานที่ 38 องศาเหนือส่วนสหภาพโซเวียตเข้ามาควบคุมดินแดนทางเหนือโดยมีจุดประสงค์ชั่วคราวในการปลดอาวุธกองทัพญี่ปุ่นที่ประจำอยู่ในเกาหลีครับแต่ชั่วคราวนี่แหละครับที่กลายเป็นถาวรการเจรจาเพื่อรวมเกาหลีให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้รัฐบาลเดียวล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเพราะความไม่ลงรอยกันทางอุดมการณ์ของ2มหาอำนาจสหรัฐต้องการให้เกาหลีเป็นประชาธิปไตยแบบตะวันตกส่วนโซเวียตต้องการให้เกาหลีเป็นคอมมิวนิสต์และผลลัพธ์ก็คือในปีคศ 1948 เกาหลีก็ถูกแบ่งแยกออกเป็น2ประเทศอย่างเป็นทางการครับทางใต้ก่อตั้งเป็นสาธารณรัฐเกาหลีหรือที่เรารู้จักกันในนามเกาหลีใต้โดยมีอีซึงมันเป็นประธานาธิบดีคนแรกทางเหนือก่อตั้งเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีหรือเกาหลีเหนือโดยมีคิมอิลซุงเป็นผู้นำสูงสุดน่าเศร้าใช่ไหมครับแผ่นดินเดียวกันผู้คนเชื้อชาติเดียวกันแต่กลับต้องถูกแบ่งแยกด้วยเส้นสมมุติทางภูมิศาสตร์และอุดมการณ์ทางการเมือง
และบาดแผลจากการแบ่งแยกก็กลายเป็นแผลที่ปริแตกออกเป็นสงครามในที่สุดครับในวันที่ 25 มิถุนายน คศ 1950 เกาหลีเหนือได้ส่งกองทัพบุกข้ามเส้นขนานที่ 38 ลงมายังเกาหลีใต้ครับนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามเกาหลีสงครามที่พี่น้องต้องฆ่ากันเองทำไมถึงเกิดสงครามเกาหลีเหนือต้องการรวมชาติภายใต้การปกครองของตนเองครับโดยได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและจีนส่วนเกาหลีใต้ก็ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและสหประชาชาติครับสงครามเกาหลีจึงไม่ใช่แค่สงครามระหว่าง2เกาหลีเท่านั้นแต่เป็นสงครามตัวแทนของสงครามเย็นเลยแหละครับสงครามดำเนินไปอย่างดุเดือดและโหดร้ายเป็นเวลา3 ปีครับทั้ง2ฝ่ายผลัดกันรุกผลัดกันรับดินแดนเปลี่ยนมือไปมาหลายครั้งเมืองต่างๆถูกทำลายราบเป็นหน้ากลองผู้คนล้มตายนับล้านทั้งทหารและพลเรือนลองนึกภาพดูสิครับว่าผู้คนที่ต้องหนีตายจากระเบิดและกระสุนปืนจะรู้สึกหวาดกลัวแค่ไหนครอบครัวต้องพลัดพรากจากกันในที่สุดครับสงครามก็จบลงในปีคศ 1953 ด้วยการลงนามในความตกลงสงบศึกเกาหลีครับย้ำนะครับว่าสงบศึกไม่ใช่สันติภาพนั่นหมายความว่าทางเทคนิคแล้ว2เกาหลียังคงอยู่ในภาวะสงครามอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับผลของสงครามเกาหลีคืออะไรคาบสมุทรเกาหลีถูกทำลายล้างอย่างย่อยยับมีผู้เสียชีวิตจำนวนมหาศาลการแบ่งแยกเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ยิ่งถาวรมากขึ้นมีการสร้างเขตปลอดทหารซึ่งเป็นแนวป้องกันที่เข้มงวดที่สุดในโลกน่าเศร้าจริงๆครับคุณผู้ฟังดินแดนที่เคยเป็นหนึ่งเดียวกลับต้องแบกรับบาดแผลจากการแบ่งแยกและสงครามที่ไม่เคยได้รับการเยียวยาอย่างแท้จริงเกาหลีใต้ปาฏิหาริย์แห่งแม่น้ำฮันหลังจากสงครามเกาหลีใต้ตกอยู่ในสภาพที่ยากลำบากมากครับเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกผู้คนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดแต่จากเท่าทันแห่งสงครามเกาหลีใต้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าปาฏิหาริย์แห่งแม่น้ำฮันไหมครับนี่คือคำที่ใช้อธิบายการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดดของเกาหลีใต้ครับตั้งแต่ทศวรรษที่ 1960 เป็นต้นมาภายใต้การนำของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจบางยุคเป็นรัฐบาลเผด็จการทหารนะครับเกาหลีใต้ได้พลิกโฉมตัวเองจากประเทศเกษตรกรรมไปสู่ประเทศอุตสาหกรรมครับพวกเขามุ่งเน้นการส่งออกพัฒนาอุตสาหกรรมหนักเช่นอุตสาหกรรมเหล็กอู่ต่อเรือรถยนต์และอิเล็กทรอนิกส์บริษัทใหญ่ๆอย่างซัมซุงเฮียนไดLG POSCO ที่เรารู้จักกันดีในวันนี้ก็เริ่มก่อร่างสร้างตัวในยุคนี้แหละครับนอกจากนี้การศึกษาและการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ก็เป็นหัวใจสำคัญครับชาวเกาหลีใต้มุ่งมั่นทำงานอย่างหนักมีวินัยและมีความทะเยอทะยานอย่างสูงและผลลัพธ์ก็คือเกาหลีใต้กลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลกครับโอ้โหจากประเทศที่ไม่มีอะไรเหลือเลยสู่การเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งจริงๆครับนอกจากการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วเกาหลีใต้ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญด้วยครับจากการปกครองแบบเผด็จการทหารในช่วงแรกๆชาวเกาหลีใต้ได้เรียกร้องประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่องมีการเดินขบวนประท้วงครั้งใหญ่หลายครั้งและในที่สุดในช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 เกาหลีใต้ก็เปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบประชาธิปไตยได้สำเร็จครับมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยตรงและมีการพัฒนาสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆครับและที่โด่งดังไปทั่วโลกในปัจจุบันก็คือกระแสวัฒนธรรมเกาหลีหรือที่เรารู้จักกันในนามฮันยูครับไม่ว่าจะเป็นวง K-POP อย่าง BTS Blackpink หรือซีรีส์เกาหลีอย่าง Squid Game Crash Landing on You ที่กวาดรางวัลและได้รับความนิยมไปทั่วโลกรวมถึงอาหารเกาหลีอย่างกิมจิบิบิมบับต๊อกบ็อกกีที่กลายเป็นเมนูโปรดของใครหลายคนสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเกาหลีใต้ไม่ใช่แค่ประเทศที่แข็งแกร่งทางเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้นำด้านวัฒนธรรมระดับโลกอีกด้วยครับเกาหลีเหนือดินแดนลึกลับภายใต้โชซอนสไตล์ในขณะที่เกาหลีใต้กำลังเจริญรุ่งเรืองและเปิดรับโลกภายนอกเกาหลีเหนือกลับเลือกเดินอีกเส้นทางหนึ่งครับภายใต้การนำของคิมอิลซุงเกาหลีเหนือได้สร้างประเทศขึ้นมาด้วยอุดมการณ์ที่เรียกว่าจูเช่ครับจูเช่คืออะไรมันคือแนวคิดที่เน้นการพึ่งพาตนเองอย่างสมบูรณ์แบบครับทั้งในด้านเศรษฐกิจการทหารและอุดมการณ์เกาหลีเหนือเชื่อว่าพวกเขาต้องยืนหยัดได้ด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งพาใครฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับแต่การพึ่งพาตนเองที่มากเกินไปทำให้เกาหลีเหนือตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงและนำไปสู่ความโดดเดี่ยว
ภายใต้การปกครองของตระกูลคิมคือคิมอิลซุงคิมจองอิลและคิมจองอึนเกาหลีเหนือได้พัฒนาระบบการปกครองแบบเผด็จการเบ็ดเสร็จที่เน้นการบูชาผู้นำครับผู้นำตระกูลคิมได้รับการยกย่องว่าเป็นเหมือนเทพเจ้าที่ปกป้องคุ้มครองประเทศชาติคุณผู้ฟังลองนึกภาพดูสิครับว่าประชาชนทุกคนต้องเรียนรู้และเชื่อในสิ่งเดียวกันหมดไม่มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกไม่มีการเข้าถึงข้อมูลจากภายนอกเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือประสบปัญหาอย่างหนักครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตที่เคยเป็นผู้สนับสนุนหลักทำให้เกิดภาวะขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรงในช่วงทศวรรษ 1990 และยังมีปัญหาเศรษฐกิจอื่นๆอีกมากมายแต่สิ่งที่ทำให้เกาหลีเหนือเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในปัจจุบันคืออะไรทราบไหมครับก็คือโครงการนิวเคลียร์และขีปนาวุธของพวกเขานั่นเองครับเกาหลีเหนือเชื่อว่าการมีอาวุธนิวเคลียร์คือหนทางเดียวที่จะปกป้องประเทศจากการรุกรานของต่างชาติโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาทำให้โลกต้องจับตาดูเกาหลีเหนืออย่างใกล้ชิดและนำไปสู่ความตึงเครียดในภูมิภาคอยู่เสมอครับความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ซับซ้อนครับบางครั้งก็มีความพยายามที่จะเจรจาเพื่อสร้างสันติภาพบางครั้งก็เกิดความตึงเครียดและเหตุการณ์ปะทะกันการรวมชาติก็ยังคงเป็นความฝันของใครหลายคนแต่ดูเหมือนว่าเส้นทางสู่การรวมชาติก็ยังคงยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายเอาละครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านเราเดินทางมาไกลมากแล้วนะครับตั้งแต่ตำนานท่านทานกุลอาณาจักรนักรบโคกุริยอนักเดินเรือแพ็กเจและผู้รวมแผ่นดินชินลาผ่านยุคแห่งพุทธศาสนาและนวัตกรรมของโคเรยอยุคแห่งขงจื้อและอักษรฮันกึนของโชซอนสู่ช่วงเวลาอันเจ็บปวดภายใต้การปกครองของญี่ปุ่นและบาดแผลจากการแบ่งแยกและสงครามเกาหลีจนมาถึงเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ในปัจจุบันที่เดินกันคนละเส้นทางประวัติศาสตร์เกาหลีคือเรื่องราวของการต่อสู้ดิ้นรนการไม่ยอมแพ้และการยืนหยัดเพื่อรักษาเอกลักษณ์ของตนเองไว้ท่ามกลางมหาอำนาจรอบด้านพวกเขาผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆครับทั้งสงครามการรุกรานการกดขี่และการแบ่งแยกแต่ในที่สุดพวกเขาก็สามารถสร้างชาติขึ้นมาใหม่ได้อย่างน่าทึ่งคุณผู้ฟังรู้สึกยังไงบ้างครับกับการเดินทางย้อนเวลาครั้งนี้ผมหวังว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจจากความพยายามความอดทนและจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของชาวเกาหลีนะครับประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวในอดีตเท่านั้นแต่มันคือบทเรียนที่สะท้อนถึงคุณค่าและพลังของมนุษย์ที่สามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งแม้จะล้มลงไปกี่ครั้งก็ตามเกาหลีในวันนี้คือประเทศที่มีทั้งความทันสมัยและรากฐานทางวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งพวกเขาสามารถรักษาเอกลักษณ์ของตนเองไว้ได้และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกอีกด้วยและนี่คือเรื่องราวของประวัติศาสตร์เกาหลีในแบบฉบับที่ผมตั้งใจเล่าให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ฟังครับหวังว่าคุณจะสนุกและได้ประโยชน์จากการเดินทางครั้งนี้นะครับก่อนจากกันผมขอทิ้งท้ายไว้ว่าประวัติศาสตร์คือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดเสมอครับสำหรับวันนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนมีความสุขกับวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าจากอดีตตอนหน้าครับสวัสดีครับ